สวัสดีครับทุกๆคนสำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการสอนเรื่องเพศให้กับกลุ่มออทิสติกกันครับคืออย่างนี้ครับทุกๆคนผมขอชี้แจงตรงนี้กันก่อนนะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะพูดว่าเอ๊ะมันเหมาะสมไหมที่คุณจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับประเด็นเรื่องเพศในที่สาธารณะแบบนี้มันมีความเบาบางอยู่แต่ผมมองแบบนี้ครับผมมองว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ถ้ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ทำไมเราจะมาพูดคุยกันไม่ได้ล่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นการพูดคุยในเชิงสร้างสรรค์เชิงการศึกษาเชิงให้ข้อมูลเพื่อเอาไปอบรมเลี้ยงดูถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถพูดคุยกันได้ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมมองเนาะและผมพูดตรงๆเลยว่าเรื่องเพศเราพูดคุยกันน้อยครับในสังคมไทยแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเด็กกลุ่มออทิสติกยิ่งแทบจะไม่มีข้อมูลเข้าไปใหญ่เลยคืออย่างนี้ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่ากลุ่มออทิสติกเขาอาจจะมีภาวะบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยเข้าใจเรื่องเพศได้ ไม่เหมือนกับคนปกติทั่วๆไปนะความเข้าใจเรื่องเพศการควบคุมตัวเองนะการรับรู้เรื่องต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ยเขาอาจจะรับรู้ได้แตกต่างจากคนทั่วไปเข้าใจได้ไม่เหมือนคนทั่วไปและปฏิบัติตัวได้ไม่เหมือนคนทั่วไปเพราะฉะนั้นผมว่าข้อมูลเรื่องนี้ยิ่งต้องพูดเข้าไปใหญ่เพื่อจะทำให้คนที่ดูแลกลุ่มออทิสติกเนี่ยสามารถเอาข้อมูลตรงนี้เอาไปใช้งานได้เพื่อจะดูแลทำให้เขาเนี่ยสามารถปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องและเกิดความปลอดภัยแก่สังคมครับ ส่วนข้อมูลในวันนี้ที่เราพูดคุยกันเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มเด็กโตๆหน่อยนะอาจจะเป็นตั้งแต่เด็กกลุ่มเข้าสู่วัยรุ่นขึ้นไปนะเพราะว่าเรื่องเพศเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มโตๆกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ปกครองที่อาจจะมีลูกเป็นออทิสติกที่เป็นเด็กเล็กเนี่ยก็เก็บไว้ดูเป็นข้อมูลก็ได้ครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยโชคชะตาของลูกคุณเนี่ยก็หนีไม่พ้นเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะก็จะได้เก็บไว้เป็นข้อมูลและเอาไปประยุกต์ใช้กับลูกคุณในอนาคตได้ครับ โอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับเรื่องเพศเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ครับเป็นเรื่องที่อยู่ในสัญชาตญาณสัญชาตญาณก็คือเป็นแรงขับอย่างหนึ่งที่เป็นแรงขับพื้นฐานของมนุษย์นะเป็นแรงขับที่ออกมาจากซับคอนเชียสก็คือจิตใต้สำนึกเพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกๆคนมีแรงขับตัวนี้อยู่แรงขับทางเพศก็จะเป็นแรงขับพื้นฐานของมนุษย์ทุกๆคนแต่ว่ามันก็อาจจะแตกต่างกันไปนั้นระหว่างเพศชายกับเพศหญิงนะเพศชายเนี่ยก็อาจจะมีแรงขับทางเพศที่แรงกว่าอันนี้เป็นเรื่องของระบบสมองและฮอร์โมนนะครับก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะของเพศชายเนี่ยก็จะมีแรงขับทางเพศที่สูงกว่าเพศหญิงทีนี้เนี่ยคืออธิบายอย่างนี้กันก่อนว่าพัฒนาการของมนุษย์เนี่ยมีทั้งหมด4ด้านด้วยกันด้านร่างกายด้านอารมณ์ด้านสังคมและด้านสติปัญญาครับทีนี้ต้องพูดอย่างนี้ครับว่าออทิสติกทุกคนจะมีพัฒนาการด้านสังคมที่ตกจะมีพัฒนาการด้านสังคมที่ดีเลย์กว่าวัยครับอันนี้คือธรรมชาติของมนุษย์ทุกๆคน เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกว่าทำไมออทิสติกเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างทางสังคมที่ดูเด็กกว่าวัยอาจจะมีลักษณะที่แบบดูแบบไม่มีเซนส์นะไม่มี common sense ทางสังคมอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมพูดไปแล้วในคลิปอื่นๆนะแต่ว่าให้เข้าใจกันว่าทักษะสังคมเนี่ยก็คือเป็นพัฒนาการด้านสังคมอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นพัฒนาการด้านสังคมของออทิสติกจะตกกว่าวัยนะครับจะไม่สมวัยจะดีเลย์กว่าวัยว่าง่ายๆนะจะดีเลย์จนทั้งแบบอาจจะดีเลย์ไปตลอดทั้งชีวิตเลยนะครับมันเป็นความบกพร่องอย่างหนึ่งของภาวะออทิสติกนะครับทีนี้พัฒนาการด้านสังคมของออทิสติกเนี่ยตกใช่ไหมดีเลย์ใช่ไหมก็ว่ากันไปแต่พัฒนาการด้านร่างกายของออทิสติกไม่ดีเลย์ครับพัฒนาการด้านร่างกายจะปกติเพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ยมันก็คือพัฒนาการที่อยู่ด้านร่างกาย ในเมื่อพัฒนาการด้านร่างกายปกติเพราะฉะนั้นแน่นอนครับพอเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นปุ๊บเรื่องเพศจะมาตามวัยแล้วระบบต่างๆระบบฮอร์โมนระบบต่อมไลโทต่างๆเนี่ยมาตามวัยแล้วครับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนอะไรพวกนี้ฮอร์โมนเอสโตรเจนพวกนี้ฮอร์โมนเพศชายเพศหญิงนะก็จะมาตามวัยตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเริ่มวัยแรกรุ่นปุ๊บเขาก็จะมีอารมณ์ทางเพศได้ตามปกติครับก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ทางเพศความต้องการทางเพศได้ตามปกติเลยนะครับอาจจะไม่อาจจะ อาจจะพฤติกรรมที่แสดงออกมาเนี่ยมันอาจจะมีความแตกต่างจากคนปกติก็จริงแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ทางเพศความต้องการทางเพศอะไรพวกนี้เหมือนคนปกติครับไม่ต่างกันนะครับก็มีอารมณ์ได้ตามปกตินะไม่ได้ต่างอะไรกันนะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นก็เริ่มมาได้แล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากให้เข้าใจกันก่อนก็คือออทิสติกอาจจะดูมีความบกพร่องบางด้านแต่เรื่องเพศไม่บกพร่องครับ ทีนี้เนี่ยผมจะขอแบ่งความแตกต่างเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องเพศของออทิสติกที่แตกต่างจากคนปกติทั่วๆไปเนี่ยผมจะขอแบ่งออกไปทั้งหมด4เรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะครับเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องที่ว่าออทิสติกนั้นจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าใจความหมายแฝงจะเข้าใจแต่อะไรที่ตรงๆครับคืออย่างนี้ครับทุกคน
คือเรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นักเราไม่ค่อยพูดตรงๆกันในสังคมเราจะพูดกันในเชิงความหมายแฝงมากกว่าทีนี้ออทิสติกก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าจะเข้าใจแต่อะไรที่ตรงๆไม่เข้าใจอะไรที่ต้องตีความนะครับไม่เข้าใจอะไรที่เป็นนามธรรมได้หรือว่าต้องตีความเยอะๆเนี่ยก็จะตีความไม่ถูกนะว่าง่ายๆก็คือไม่เข้าใจอะไรที่มันสองแง่สามง่ามครับซึ่งเรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่มันสองแง่สามง่ามถูกต้องป่ะแต่ว่าออทิสติกเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับสองแง่สามง่ามเท่าไหร่นะจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรที่แบบมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำพ้องรูปคำพ้องเสียงเท่าไหร่หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่แบบเป็นความหมายแฝงของคำพูดคำนั้นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาว่าทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเรียนรู้คำความหมายที่เกี่ยวกับเรื่องเพศได้เหมือนกับเด็กปกติทั่วไปก็เลยทำให้เด็กกลุ่มนี้อาจจะแบบแบบดูแบบอ่อนน่ะหัวอ่อนจังเลยอะไรแบบนี้ดูเหมือนกับว่าแบบอินโนเซนต์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรแบบนี้ดูเหมือนกับมันแกล้งไม่รู้หรือเปล่าแต่จริงคือเขาไม่รู้จริงๆอะไรแบบนี้มันดูแบบมึนๆอะไรแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเวลาพูดเรื่องเพศนะศัพท์เกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ยอาจจะมึนๆได้ผมขอยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นคำพ้องที่มันเป็นคำพ้องเลยเนี่ยที่เป็นคำพ้องเสียงแต่ว่ามันอาจจะคนละความหมายกันมันเป็นความหมายที่มีนัยยะที่ลึกกว่านั้นแต่ออทิสติกเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเช่นคำว่าช่วยตัวเองแบบนี้ครับคำว่าช่วยตัวเองเนี่ยออทิสติกก็จะเข้าใจแต่ความหมายว่าช่วยตัวเองเนี่ยก็คือหมายถึงช่วยเหลือตัวเองก็จะเข้าใจได้แค่นั้นอาจจะไม่เข้าใจความหมายที่ลึกกว่านั้นที่เป็นความหมายแฝงหรือว่าคำที่มีนัยยะที่สูงกว่านั้นเพราะว่าเราเนี่ยไม่ค่อยพูดคำพวกนี้ในสังคมปกติทั่วไปมันเป็นคำที่แบบมีนัยยะแฝงอีกทีนึงนึกออกใช่ไหมคำว่าช่วยตัวเองเนี่ยมันอาจจะหมายถึงอะไรถ้าพูดถึงเรื่องเพศก็คือหมายถึงการนั่นแหละก็คือการแบบปลดปล่อยอารมณ์ตัวเองทางเพศอะไรอย่างเงี้ยคุณก็คงเข้าใจแหละนะผมคงไม่ต้องอธิบายนะครับทุกคนคงเข้าใจนะแต่ออทิสติกเนี่ยจะไม่เข้าใจพอพูดว่าช่วยตัวเองเนี่ยก็จะเข้าใจว่ามันคือการช่วยเหลือตัวเองเข้าใจความหมายว่ามันคือการช่วยเหลือตัวเองเข้าใจได้แค่นั้นนะหรืออีกคำหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะเป็นศัพท์ของผู้ชายหน่อยนะคำว่าแบบจุดๆว้าวอย่างเงี้ยผู้ชายทุกคนคงรู้นะครับหรือผู้หญิงก็คงรู้นะครับคนที่มาดูคลิปคงจะเข้าใจนะผมคงไม่ต้องอธิบายเพิ่มนะคำว่าจุดๆว่าวเนี่ยออทิสติกก็จะเข้าใจแต่ความหมายว่าไอ้จุดๆว่าวเนี่ยมันคือการเล่นกีฬาว่าวมันคือการเล่นกีฬาว่าวพอพูดถึงแบบจุดๆว่าวปุ๊บมันก็คือหมายถึงการเล่นกีฬาว่าวเพราะเขาไม่เข้าใจความหมายแฝงของไอ้คำว่าจุดๆว่าวเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญยิ่งกว่านั้นมันมีนัยยะที่แอบแฝงยิ่งกว่านั้นที่ไม่ใช่เรื่องของกีฬาเขาจะไม่เข้าใจตรงนี้นะครับนี่แหละนี่คือความยากอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการเข้าใจเรื่องเพศพอไม่เข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเข้าใจอะไรที่ตรงๆความหมายแฝงไม่เข้าใจอะไรที่มีนัยยะมากกว่านั้นไม่เข้าใจปุ๊บมันก็เลยเกิดปัญหาว่าพอเวลาเพื่อนวัยเดียวกันหรือว่าเพื่อนที่วัยใกล้เคียงกันเนี่ยพูดศัพท์พวกนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเพื่อนปกติทั่วไปเนี่ยมันเข้าใจกันมันเรียนรู้ได้มันเข้าใจกันว่าพอพูดถึงแบบเพื่อนวันนี้จุดๆว่าวหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตใช้คำแล้วกันจะได้เข้าใจนะนั่นแหละแต่ว่าออทิสติกก็จะไม่เข้าใจจุดๆว่าวในความหมายของออทิสติกก็คือการเล่นกีฬาว่าวอะไรแบบนี้ครับมันก็เลยเกิดการที่ว่าแบบเขาก็เลยทำให้เขาเนี่ยส่วนหนึ่งมีเพื่อนตามวัยได้ยากด้วยเพราะว่านั่นแหละก็คือเพื่อนตามวัยเนี่ยมันจะพูดศัพท์ที่แบบสองแง่สามง่ามศัพท์ที่ว่าแบบมันกันเองภาษากันเองภาษาเพื่อนใช่ป่ะสองแง่สามง่ามภาษาที่แบบใช้ความหมายแฝงอะไรแบบนี้ที่มีนัยยะแต่ออทิสติกเนี่ยจะไม่สามารถเข้าใจหรือตีความได้ลึกขนาดนั้นครับอันนี้คือข้อบกพร่องข้อแรกของออทิสติกครับข้อที่2นะครับที่ออทิสติกจะเข้าใจได้ยากก็คือเรื่องเกี่ยวกับเพศเนี่ยบทบาททางสังคมเนี่ยไม่ค่อยพูดคุยกันอย่างเปิดเผยครับคืออย่างนี้ครับทุกคนคือคนปกติทั่วไปเนี่ยเขามีความยืดหยุ่นและมีทักษะสังคมที่ปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พอรู้ครับว่าคำพูดบางคำเนี่ยสามารถพูดกับคนนี้ได้แต่บางคำเนี่ยไม่สามารถพูดกับคนนี้ได้บางคำพูดในสถานที่นี้ได้แต่ว่าพูดในอีกสถานที่หนึ่งไม่ได้เพราะว่าเขามีทักษะสังคมและมีความยืดหยุ่นที่ปกติแต่ออทิสติกเนี่ยจะตรงและมีปัญหาเรื่องทักษะสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เขาก็จะเข้าใจแต่ว่าคำพูดนี้ถ้าพูดกับคนนี้ได้ก็ต้องพูดกับคนนี้ได้สิถ้าพูดในเวลานี้ได้ก็ต้องพูดในเวลานี้ได้สิถูกต้องป่ะเพราะมันคือคำพูดคำเดียวกันความหมายเดียวกันเขาไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับกาลเทศะว่าง่ายๆอะไรแบบนี้เรื่องนั้นแหละคือกาลเทศะแหละอธิบายง่ายๆนะไม่เข้าใจว่ามันควรจะพูดเวลาไหนควรจะพูดกับใครควรจะพูดกับสถานที่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดปัญหาได้ครับว่าออทิสติกเนี่ยก็จะเรียนรู้เรื่องพวกนี้ได้ยากเพราะว่าสังคมเราเนี่ยไม่ค่อยเปิดเผยกันอย่างตรงๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศนะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมารยาทกาลเทศะเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวเนาะเรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่องพวกนี้ถ้าคนไม่สนิทกันเนี่ยก็อาจจะไม่กล้าพูดเรื่องพวกนี้ถูกต้องไหมถ้าไม่ได้อยู่ในที่ที่แบบส่วนตัวคุยกันได้อะไรแบบนี้นะแต่ว่าออทิสติกเนี่ยก็จะไม่เข้าใจตรงนี้นะว่ามันมีความซับซ้อนตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องมันมีเรื่องเกี่ยวกับบทบาททางสังคมที่มันมีความซับซ้อนเรื่องเกี่ยวกับกาลเทศะเรื่องเกี่ยวกับ
ความเหมาะสมของคนพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้เรียนรู้ได้ยากเกี่ยวกับเรื่องเพศครับนะมันจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ออทิสติกหลายๆครั้งเนี่ยก็เกิดอาการหลุดได้เช่นอาจจะเอาเรื่องเพศเนี่ยไปคุยกับคนที่ไม่เหมาะสมเรายังไม่สนิทกันเลยเพิ่งรู้จักกันอยู่ดีเปิดมาคุยเรื่องเพศแล้วอะไรแบบนี้นะหรือว่าสถานที่บางสถานที่ไม่เหมาะสมเช่นที่สาธารณะที่ไม่ใช่ที่ส่วนตัวออทิสติกอาจจะพูดเลยอะไรแบบนี้ก็มีนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็จะไม่เข้าใจถึงขั้นที่ว่าแบบทำไมมันพูดไม่ได้ทำไมมันก็ในเมื่อมันถ้าเกิดว่ามองในแง่ที่ว่าถ้าเกิดคนนี้พูดได้ใช่ป่ะเขาก็จะมองแต่ว่าคนนี้พูดเรื่องนี้ได้ไม่ว่าจะอยู่สถานที่ไหนเวลาไหนกับคนนี้ก็จะสามารถพูดได้เพราะว่าเขาไม่ยืดหยุ่นไงครับมันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาว่ามันทำให้การเรียนรู้พวกนี้มันเรียนรู้ได้ยากเพราะว่ามันต้องใช้บทบาททางสังคมค่อนข้างจะเยอะมันใช้ทักษะสังคมค่อนข้างที่จะเยอะและความยืดหยุ่นค่อนข้างที่จะเยอะในการเรียนรู้เกี่ยวกับในการเรียนรู้เกี่ยวกับความซับซ้อนของสังคมเนาะเพราะฉะนั้นข้อที่2เลยก็คือสังคมเนี่ยมีการเขาเรียกว่ามีความซับซ้อนและกันสังคมมีความซับซ้อนเกี่ยวกับเรื่องเพศพอสมควรไม่ค่อยพูดในที่สาธารณะมีเกี่ยวกับที่ว่าพูดคนเดียวกันคนนี้อาจจะพูดเรื่องเพศได้แต่ว่าบางเวลาพูดไม่ได้บางสถานที่พูดไม่ได้อะไรแบบนี้ซึ่งออทิสติกเนี่ยจะไม่เข้าใจตรงนี้นะมันจะเข้าใจได้ยากหน่อยเรื่องพวกนี้มันมีความซับซ้อนอย่างหนึ่งทางสังคมนะครับข้อที่3ก็คือออทิสติกอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองและสิ่งที่สังคมยอมรับครับคืออย่างนี้ครับทุกคนคือออทิสติกเนี่ยจะมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือจะมีเรื่องของเซลฟ์ awareness กับเซลฟ์คอนโทรลที่ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเขาอาจจะทำพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องเพศที่สังคมไม่ยอมรับได้เช่นการช่วยตัวเองในสถานที่ที่ไม่ควรที่จะทำหรือว่าการพูดคุยเรื่องเพศกับคนที่ไม่ควรจะพูดหรือว่าบางสถานที่ที่ไม่ควรจะพูดซึ่งนั่นแหละก็คือมันเกิดจากที่ว่าเขาไม่เข้าใจว่าสังคมเนี่ยไม่ยอมรับนะว่าถ้าเรื่องเพศเนี่ยที่นี่ไม่ควรคุยอะไรแบบนี้บางที่คุยได้แต่บางที่คุยไม่ได้กับคนนี้คุยได้กับคนนี้คุยไม่ได้เขาจะไม่เข้าใจตรงนี้นะครับแล้วก็เขาจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมตัวเองด้วยเช่นเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ทางเพศของตัวเองก็เป็นไปได้นะครับที่ว่าออทิสติกจะมีปัญหาตรงนี้ก็เกิดคนปกติทั่วไปเนี่ยมันจะมีความยับยั้งชั่งใจได้แล้วก็มันมีเรื่องเกี่ยวกับทักษะสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องว่าบางที่ทำไม่ได้บางที่ทำได้คนปกติทั่วไปเนี่ยเช่นการช่วยตัวเองเนี่ยอาจจะไปช่วยในที่ลับในห้องน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่มีอารมณ์ทางเพศตอนนี้ไม่ได้ช่วยไม่ได้อะไรแบบนี้อยู่ในที่สาธารณะแต่ออทิสติกเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มรุนแรงเนี่ยจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวก็คือจะมีการควบคุมตัวเองไม่ดีและไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับบทบาทสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นข่าวเนาะโดยเฉพาะกลุ่มออทิสติกที่รุนแรงเนี่ยเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลยก็คือแบบถ้าเกิดว่าแบบมีอารมณ์ทางเพศตอนนี้อยู่ในที่สาธารณะก็ไม่สนใจก็จัดการเลยอะไรแบบนี้ครับก็จัดการปลดปล่อยตัวเองเลยในที่สาธารณะนะอะไรแบบนี้ก็เกิดความน่ากลัวอะไรขึ้นมานะถ้าเป็นกลุ่มรุนแรงก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบนั้นได้แต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มอาการเล็กน้อยพวกนี้อาจจะไม่เท่าไหร่เพราะว่าพวกนี้พอจะเข้าใจนะพอจะควบคุมตัวเองได้และพอจะเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับสังคมได้นะเพราะฉะนั้นนี่คือความยากลำบากอย่างหนึ่งในการอบรมสั่งสอนออทิสติกให้เข้าใจเรื่องเพศนะเพราะว่าเขามีเซลฟ์คอนโทรลเซลฟ์ออเนสที่ไม่ดีนะครับเขามีการที่จะเข้าใจตัวเองแล้วก็ควบคุมตัวเองที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องสั่งสอนเขาดีๆอาจจะต้องมีการที่จะแบบออเดอร์คำสั่งเขาดีๆว่าถ้าเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาในที่มันทำอะไรไม่ได้คุณจะต้องมีการยับยั้งชั่งใจยังไงที่ไหนทำได้ที่ไหนทำไม่ได้อะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นมาเนี่ยแน่นอนครับว่ามันไม่ดีต่อใครเลยนะสังคมก็กลัวนะและตัวออทิสติกเองก็จะถูกตราหน้าด้วยนะว่าแบบเป็นคนที่แบบมีปัญหาบางอย่างที่แบบมีเกิดการลุกล้ำทางเพศเกิดการอนาจารเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะรวมไปถึงที่ว่าออทิสติกเนี่ยก็อาจจะพอเซลล์เนี่ยเซลล์คอนโทรลแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการเข้าใจตัวเองเรื่องเกี่ยวกับทักษะสังคมไม่ดีนะก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ว่าเขาอาจจะมีการใช้คำไม่เหมาะสมก็ได้นะคืออาจจะมีการใช้คำไม่เหมาะสมเช่นคำพูดแบบนี้สามารถพูดกับเพื่อนผู้ชายด้วยกันได้แต่พอไปพูดกับเพื่อนผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้มันไม่เหมาะสมเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับบทบาททางเพศบทบาททางสังคมแต่ออทิสติกจะไม่เข้าใจตรงนี้นะจะเข้าใจว่าทุกอย่างเนี่ยมันตรงเหมือนกันเข้าใจว่านี่คือคนเหมือนกันเนี่ยชายหรือหญิงก็ต้องพูดได้เหมือนกันสิเพราะว่าเป็นคนเหมือนกันนะก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ทำให้ผู้หญิงเนี่ยกลัวได้นะอาจจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยได้ครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้สำคัญนะครับสิ่งนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าออทิสติกเนี่ยมีตรงนี้ที่มีปัญหามีความบกพร่องตรงนี้อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทำให้คนอื่นกลัวรู้สึกไม่ปลอดภัยเกิดเหตุการณ์อนาจารหรือว่าเกิดเหตุการณ์ที่มันแบบไม่เหมาะสมในที่สาธารณะอะไรแบบนี้ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะเข้าใจไว้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้สำหรับตัวออทิสติกเนี่ยเขาไม่เข้าใจจริงๆเพราะว่าเขามีภาวะบางอย่างที่บกพร่องเพราะฉะนั้นเราจะต้อง
ต้องจัดการให้ดีครับต้องมีการสั่งสอนหรือว่ามีการใส่ชุดความคิดใส่เรื่องของคำสั่งลงไปให้ดีๆเนาะว่าที่ไหนทำอะไรได้ที่ไหนทำอะไรไม่ได้อะไรแบบนี้เนาะว่าจะจัดการยังไงนะถ้ากลุ่มที่เป็นน้อยๆอย่างเช่นกลุ่มพวก Mind Autism พวกนี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับเพราะว่าพวกนี้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้ากลุ่มหนักๆเช่นกลุ่ม Severe Autism กลุ่มนี้อาจจะเกิดปัญหาได้ครับเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องที่ว่าเรื่องเพศนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นแรงขับพื้นฐานในการสร้างความสัมพันธ์เหมือนคนปกติทั่วๆไปครับคืออย่างนี้ครับทุกคนปกติทั่วๆไปเนี่ยเราก็ต้องยอมรับความจริงครับว่าในการสร้างความสัมพันธ์ชีวิตคู่เนี่ยแรงขับทางเพศก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสัมพันธ์ในชีวิตคู่แต่ออทิสติกเนี่ยเขาจะต่างจากคนปกติทั่วๆไปตรงที่ว่าออทิสติกมาจากอะไรอะรากศัพท์ของออทิสติกก็คือมาจากคำว่าออโตในภาษากรีกแปลว่าเซลส์แปลว่าอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกลุ่มออทิสติกเนี่ยจะมีลักษณะที่ชอบอยู่คนเดียวเป็นหลักครับเหมือนกับว่าเขาถูกแดนล็อกถูกล็อกเอาไว้เลยว่ามีกำแพงหรือว่ามีกระจกมากั้นเขาเอาไว้ให้ตัดขาดจากคนภายนอกทำให้เขาเนี่ยเหมือนกับว่าชอบอยู่คนเดียวนี่คือความแตกต่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือผมกำลังจะสื่ออย่างนี้ผมกำลังจะสื่อว่าคนทั่วไปเนี่ยอาจจะใช้แรงขับทางเพศในการเป็นตัวส่วนหนึ่งในการสร้างความสัมพันธ์ชีวิตคู่แต่ว่าออทิสติกเนี่ยอาจจะไม่มีตรงนี้เพราะว่าออทิสติกเนี่ยชอบอยู่คนเดียวนะมันก็เลยอาจจะทำให้ออทิสติกเนี่ยไม่ได้คิดไกลหรือว่าไม่ได้อะไรยังไงกับชีวิตคู่ขนาดนั้นผลสุดท้ายเนี่ยก็เลยทำให้ออทิสติกเนี่ยอาจจะมีแรงขับทางเพศตามปกติมีอารมณ์ทางเพศตามปกติแต่ว่าไม่ได้คิดไกลถึงขนาดที่อยากมีคู่ชีวิตแบบนั้นนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันที่จะเป็นแบบนั้นนะแต่มันก็แล้วแต่คนอันนี้ต้องดูเป็นคนๆอีกบางคนก็ไม่ใช่บางคนก็ใช่นะคือเรื่องพวกนี้สุดท้ายมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะถ้าเกิดอยากรู้ลึกๆเนี่ยท่านอาจจะไปดูคลิปอื่นเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้นะครับก็ที่ผมเคยพูดเอาไว้เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของออทิสติกนะครับมันก็จะต่างจากคนทั่วไปเนาะแต่ว่าเอาเป็นว่าให้รู้แล้วกันนะว่าเรื่องเกี่ยวกับออทิสติกเนี่ยก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับแรงขับทางเพศที่เขาอาจจะไม่ได้คิดไกลถึงขนาดที่เอาแรงขับทางเพศเนี่ยในการสร้างความสัมพันธ์กับคนกับชีวิตคู่นะคือคนทั่วไปเนี่ยก็คืออาจจะใช้มันเป็นส่วนหนึ่งมันเป็นสัญชาตญาณครับมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรมันเป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่งนะแรงขับทางเพศเป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่งในการที่เอาไปใช้ในการสร้างชีวิตคู่ได้แต่ว่าถ้าเป็นออทิสติกเนี่ยอาจจะมีแรงขับทางเพศปกติแต่ว่าอาจจะไม่ได้คิดไกลถึงขนาดที่จะเอาไปสร้างความสัมพันธ์เป็นชีวิตคู่เพราะว่าออทิสติกนั้นจะมีภาวะที่ชอบอยู่คนเดียวเป็นหลักนะทีนี้เนี่ยเมื่อเรารู้ข้อมูลดังนี้แล้วเนี่ยมันก็จะนำไปสู่คำถามต่อไปครับว่าแล้วเราจะมีวิธีในการอบรมสั่งสอนออทิสติกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องเพศให้เขาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขในสังคมนะก็ผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่าเขาอาจจะต้องการคนที่จะช่วยเหลือเขานะครับคือคุณอาจจะต้องเป็นโค้ชให้เขาในการช่วยเหลือเขาเพราะว่าเขาจะมีภาวะบางอย่างที่ไม่สามารถเรียนรู้หรือเข้าใจได้เหมือนกับคนปกติทั่วไปเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเป็นโค้ชให้กับเขานะทีนี้คำถามคือทำอย่างไรล่ะก็ต้องดูระดับความรุนแรงครับถ้าเป็นระดับรุนแรงเลยระดับ severe autism เลยถ้าเป็นระดับนี้เนี่ยผมมองว่าภาวะของเขาเนี่ยไม่เข้าใจตัวเองไม่เข้าใจสังคมไม่เข้าใจคนอื่นๆและก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมตัวเองที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นักเพราะว่าเขาเป็นระดับรุนแรงนะคนกลุ่มนี้เนี่ยใช้ชีวิตได้ตามปกติก็คือส่วนใหญ่ก็คือกินข้าวอาบน้ำแปรงฟันทำงานง่ายๆได้แต่ว่าการจะเข้าใจเรื่องเพศได้เนี่ยโอ้ผมมองว่ายากเพราะว่ามันเป็นความซับซ้อนที่สูงเนาะมันต้องใช้ทักษะสังคมต้องใช้ความยืดหยุ่นที่สูงพอตัวเลยนะครับต้องใช้ทักษะหลายๆอย่างที่สูงมากเพราะฉะนั้น Severe Autism เนี่ยผมมองว่าสอนเรื่องเพศตรงๆเนี่ยไม่น่าไหวครับสอนให้เขาเข้าใจเนี่ยไม่น่าไหวสิ่งที่ทำได้ก็คือออกคำสั่งไปเลยครับสำหรับ Severe Autism เช่นเกี่ยวกับคำสั่งที่ว่าที่ไหนทำอะไรได้ที่ไหนทำอะไรไม่ได้ถ้าจะทำแบบนี้ทำอะไรได้บ้างทำแบบนี้ทำอะไรไม่ได้บ้างเช่นมีอารมณ์ขึ้นมาอยู่ข้างนอกห้ามทำอะไรแบบนี้ถ้าจะทำกลับไปทำที่บ้านอยู่คนเดียวในห้องน้ำอะไรแบบนี้ได้อะไรแบบนี้นะอาจจะออกคำสั่งแบบนั้นไปเลยนะครับคือเขาจะไม่เข้าใจอะไรได้ขนาดนั้นอยู่แล้วไม่เข้าใจได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นออกคำสั่งไปเลยครับว่าที่ไหนทำอะไรได้บ้างที่ไหนทำอะไรไม่ได้บ้างโดยที่ไม่ต้องไปบอกเหตุผลอะไรเยอะแยะเพราะบอกเหตุผลไปเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะมันไม่มีประโยชน์ที่จะไปบอกเหตุผลเขานะมันอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้ของเขาที่เขาจะไม่เข้าใจลึกขนาดนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงมองว่าออกคำสั่งไปเลยครับสำหรับ Severe Autism นะส่วนกลุ่มที่มีระดับอาการเล็กน้อยนะกลุ่ม Mild Autism ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Autistic High Function หรือว่ากลุ่ม Asperger Syndrome กลุ่มพวกนี้สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ครับแค่ว่าไม่สามารถเรียนรู้ได้ดีเท่ากับคนปกติทั่วไปเราจะใช้วิธีพูดคุยแลกเปลี่ยนกันและเราจะใช้วิธีสะท้อนกลับไปว่าเด็กเนี่ยเข้าใจมากแค่ไหนเช่นเข้าใจว่าสถานที่ไหนทำอะไรได้สถานที่ไหนทำอะไรไม่ได้เข้าใจว่าคนคนนี้คุยได้คนคนนี้คุยไม่ได้นะก็คือใช้วิธีสะท้อนกลับไปเพื่อทำให้เด็กเนี่ยคิดแล้วก็รู้ว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ถ้าจะปลดปล่อยตัวเองปลดปล่อยได้แค่ในห้องน้ำห้องส่วนตัวเวลาส่วนตัวอะไรก็ว่าไปอะไรแบบนี้นะสถานที่
ข้างนอกเนี่ยทำไม่ได้อะไรแบบนี้นะอธิบายด้วยเหตุผลได้แต่ว่าไม่ควรจะเป็นเหตุผลที่ยากหรือซับซ้อนมากๆนะก็สามารถอธิบายได้เหมือนกันเนาะแล้วก็สำหรับกลุ่มนี้นะครับก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการที่จะสะท้อนกลับไปว่าเขาเข้าใจความหมายแฝงหรือคำที่มีนัยยะมากแค่ไหนเช่นคำว่าช่วยตัวเองแบบนี้เขาเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับคือคำว่าช่วยตัวเองเนี่ยเราก็พูดคุยกับเขาเลยว่าเขาเข้าใจไหมว่าช่วยตัวเองเนี่ยมีความหมายอะไรได้บ้างถ้าเกิดเขาเข้าใจแค่ว่าช่วยตัวเองเนี่ยหมายถึงการช่วยเหลือตัวเองเข้าใจได้แค่นั้นเราก็พูดไปเลยว่าลูกคำว่าช่วยตัวเองเนี่ยมันมีความหมายแฝงมากกว่านั้นมันมีนัยยะที่มากกว่านั้นถ้าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเพศการช่วยตัวเองอาจจะหมายถึงการปลดปล่อยอารมณ์อะไรก็ว่าไปการปลดปล่อยอารมณ์ทางเพศอะไรคุณก็อธิบายไปให้เขาฟังแล้วทีนี้เขาจะจำได้ครับเขาจะเข้าใจแล้วเพราะคนกลุ่มนี้เรียนรู้ได้ไวแล้วก็จะสามารถเข้าใจอะไรได้นะสามารถมีความจำที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเข้าใจแล้วว่าคำว่าช่วยตัวเองเนี่ยนอกจากการช่วยเหลือตัวเองเนี่ยมันสามารถใช้อีกอย่างหนึ่งในบริบทหนึ่งได้ก็คือในอีกบริบทหนึ่งเนี่ยมันสามารถหมายถึงการปลดปล่อยอารมณ์ทางเพศได้อะไรแบบนี้หลังจากนั้นน่ะพอเขาเข้าไปคุยกับเพื่อนวัยเดียวกันปุ๊บถ้าเพื่อนวัยเดียวกันเนี่ยพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคำว่าช่วยตัวเองปุ๊บเนี่ยด้วยอีกบริบทหนึ่งที่ไม่ใช่การช่วยเหลือตัวเองเขาจะเข้าใจความหมายแล้วว่ามันหมายความว่าอย่างนี้อะไรแบบนี้ครับเนาะมันก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือได้คนกลุ่มนี้ผมมองว่าไม่ยากนะครับแค่ว่าเขาอาจจะไม่มีเซนส์ในการเข้าใจหรือตีความหรือว่าเข้าใจคำที่มีนัยยะด้วยตัวเองได้หรือว่าเข้าใจความหมายแฝงสองแง่สามง่ามได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่เข้าไปเลยว่าคำว่าช่วยตัวเองเนี่ยมันหมายความว่าอย่างนี้ได้อีกหมายความว่าอย่างนี้ได้อีกมันมีหลายความหมายเขาก็จะแบบเข้าใจเหมือนหุ่นยนต์นะครับเหมือนโรบอทเหมือนคอมพิวเตอร์ที่เราจะต้องใส่ข้อมูลเข้าไปเรื่อยๆว่ามันมีหลายความหมายนะอะไรแบบนี้เขาก็จะเข้าใจละพอไปคุยกับเพื่อนปุ๊บเพื่อนพูดคำนี้ขึ้นมาในอีกบริบทหนึ่งมันหมายความว่าอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็จะเข้าใจความหมายแล้วว่ามันคืออย่างนี้นี่เองก็จะสามารถตีความออกมาได้ถูกต้องแล้วอะไรแบบนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องเพศนะครับผมก็จะให้ประมาณนี้แล้วกันนะเกี่ยวกับเรื่องการสอนเรื่องเพศครับกับกลุ่มออทิสติกครับส่วนสำหรับตัวผมเนี่ยเนื่องจากว่าผมเป็นกลุ่ม Asperger Syndrome ที่เล็กน้อยแค่นั้นนะผมก็เลยไม่ค่อยติดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องเพศเท่าไหร่ก็สามารถเรียนรู้ได้ค่อนข้างจะเหมือนกับคนทั่วๆไปแต่อาจจะติดศัพท์ที่แบบต้องมีนัยยะเยอะๆหรือว่ามีความหมายแฝงเช่นคำว่าจุดๆว้าวอย่างเงี้ยตอนประถมศึกษาผมก็ไม่เข้าใจนะหรือว่าบางคำที่แบบอาจจะเป็นคำกึ่งๆหยาบหน่อยเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยเข้าใจอะไรแบบนี้เนาะก็จะงงๆมึนๆว่าหมายถึงอะไรเวลาเพื่อนพูดกันนี่มันแปลว่าอะไรนะอะไรแบบนี้ไม่เข้าใจนะเพราะว่าฟังจากบริบทแล้วมันไม่ใช่จุดๆว้าวอย่างที่เราเข้าใจว่าแบบมันคือกีฬาว่าวมันไม่ใช่อะไรแบบนี้ไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยกลับมาถามผู้ใหญ่ก็เลยอธิบายให้ฟังว่ามันมีความหมายว่าอย่างนี้มันสามารถเข้าใจอย่างนี้ได้อีกแล้วผู้ใหญ่ก็สอนอีกว่าโอเคคำเนี้ยสามารถใช้กับใครได้บ้างไม่ควรใช้กับใครเพราะว่าถ้าเกิดใช้ไม่ถูกต้องเนี่ยมันไม่เหมาะสมคำพวกนี้มันเป็นคำแบบไม่เหมาะสมมันเป็นกึ่งคำหยาบด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าใช้ไม่เหมาะสมอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใหญ่เขาก็เลยสอนผมมาว่ามันแปลว่าอะไรนะแล้วก็มันใช้กับใครได้บ้างใช้กับที่ไหนได้บ้างไม่ควรพูดอะไรยังไงกับใครเนาะผมก็เลยแบบเข้าใจแล้วทีนี้พอกลับมาที่โรงเรียนอย่างเงี้ยก็เลยแบบพอเพื่อนพูดปุ๊บก็เลยเข้าใจแล้วว่ามันแปลว่าอะไรแบบนี้ก็เลยไม่มีปัญหาหรือว่าบางทีเนี่ยก็ถามเพื่อนไปเลยนะก็ถามเพื่อนไปเลยว่าเพื่อนแบบคำนี้มันแปลว่าอะไรไม่เข้าใจเพื่อนก็งงแรกๆเขาก็งงว่าแบบฮะคุณไม่รู้จริงเหรออะไรแบบนี้ฮะไอเชษไม่รู้จริงเหรออะไรแบบนี้สุดท้ายเนี่ยเขาก็เข้าใจครับว่าไม่รู้จริงๆนะเขาก็เลยบอกให้ว่าโอ๊ยคำนี้แปลว่าอันนี้แปลว่าอันนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเข้าใจแล้วว่าคำนี้แปลว่าอะไรสุดท้ายก็เลยสามารถคุยกับเพื่อนวัยเดียวกันได้อย่างเข้าใจแล้วว่าคำนี้แปลว่าอะไรแบบนี้นะก็อาจจะนิดๆหน่อยๆนะครับก็คือแบบอาจจะงงๆนิดๆหน่อยว่าคำนี้แปลว่าอะไรพอมีคนบอกว่ามันมีความหมายแบบนี้มันแปลแบบนี้ได้ก็จะเข้าใจแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติครับก็จะสามารถพูดคุยได้ละทีนี้พอเพื่อนผู้ชายนะผู้ชายด้วยกันเนี่ยพูดถึงเรื่องเพศปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าใจความหมายได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือประถมศึกษาผมอาจจะมีมึนๆนิดๆหน่อยๆเนาะแต่ว่าพอขึ้นมัธยมศึกษาก็ไม่ติดอะไรแล้วครับเนาะอันนี้ก็คือในส่วนตัวของผมนะก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะว่าออทิสติกเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับภาวะการเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับเพศแล้วก็การเข้าใจคำศัพท์เกี่ยวกับเพศยังไงอะไรแบบนี้ทำไมออทิสติกมีภาวะบางอย่างที่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับเพศได้ไม่เหมือนกับคนปกติทั่วๆไปนะผมก็อธิบายให้ฟังแล้วรวมไปถึงอธิบายที่ว่าเราจะมีวิธีในการสอนออทิสติกอย่างไรด้วยครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านในการเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับเพศสำหรับคนที่เป็นออทิสติกนะครับนี่คือแนวคิดดีๆจากพีสุรเชษฐ์หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ